จ้างคนไปจีบแฟนตัวเองฟังแล้วงงมันจะทำไปทำไมใช่ไหมครับแต่เชื่อไหมว่ามันมีธุรกิจนี้อยู่จริงๆเพราะมันมีคนอยู่จำนวนมากครับที่อยากรู้ว่าแฟนจะซื่อสัตย์กับเราแค่ไหนสาระในวันนี้มาเล่าเรื่องธุรกิจลองใจแฟนรายได้แตะหลักแสนต่อเดือนครับลูกค้าหลักคือคนที่รักมากแต่ไม่ไว้ใจไอ้ธุรกิจแบบนี้มันทำงานยังไงผิดกฎหมายไหมแล้วมันแฟร์กับคนรักแค่ไหนมาดูกันครับอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับว่าปัญหาเรื่องความไว้ใจของเราเนี่ยมันถูกพัฒนามาเป็นธุรกิจใหม่ๆแต่สำหรับพวกเราเหล่าเอเลี่ยนแล้วเนี่ยไม่ต้องมีธุรกิจอะไรมาลองใจทั้งนั้นครับพวกคุณสามารถไว้ใจและกดซับให้พวกเราเพื่อให้เราเนี่ยหาเรื่องมาเล่าให้พวกคุณฟังต่อไปได้ยังไงล่ะครับเรื่องกดซับเนี่ยผมไว้ใจพวกคุณได้ใช่ไหมครับเอาละลีลากันอยู่นานมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับก็ตรงตัวเลยครับมันคือบริการที่ลูกค้าสามารถจ้างคนแปลกหน้าให้ทักแชทไปจีบหรือโทรไปคุยกับแฟนของลูกค้าผ่านทางช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น LINE Facebook IG เพื่อดูว่าแฟนของลูกค้าเนี่ยจะมีรีแอคกับคนที่ไปจีบยังไงก็เป็นการทดสอบเนี่ยแหละครับว่าแฟนของเราซื่อสัตย์กับเราหรือเปล่าซึ่งเราสามารถเข้าถึงบริการเหล่านี้ได้ตามโซเชียลมีเดียต่างๆเลยครับเช่นใน TikTok หรือ Facebook โดยเมื่อคุณสนใจเนี่ยทางร้านก็จะให้แอดไลน์เพื่อเลือกแพ็กเกจการให้บริการสิ่งที่คุณต้องทำต่อไปหลังจากนั้นคือส่งแอคเคาท์ของแฟนคุณให้กับทางผู้ให้บริการไปอยากให้ติดต่อทางไหนก็ส่งไปได้เลยครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าผู้ให้บริการเนี่ยจะใช้รูปแอคเคาท์ของคนที่มีตัวตนจริงๆโดยเป็นรูปของผู้ให้บริการเนี่ยแหละครับและทุกๆการพูดคุยทางร้านก็จะแคปแชทให้ลูกค้าดูเรื่อยๆครับเพื่อเป็นการอัปเดตเสร็จงานปุ๊บทางผู้ให้บริการก็จะลบเพื่อนหรือบล็อกแฟนของคุณไปเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีการพูดคุยหรือสารสัมพันธ์นอกเหนือจากที่คุณรับทราบแน่นอนครับจริงๆแล้วจากที่ผมลองแอดไปเนี่ยเขาไม่ได้มีบริการแค่ลองใจแฟนนะครับนี่ครับเขามีบริการอื่นๆด้วยทั้งบริการรับด่าชู้กิ๊กด่าลูกหนี้บริการสารภาพรักบอกแอบชอบก็มีครับแม่ครบจบในที่เดียวสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าเงินมันดีหรือเปล่าจากข้อมูลของผู้ให้บริการที่ยังดำเนินกิจการอยู่ใน TikTok ในปี 2025 นี้นะครับสรุปสั้นๆก็คือเรทอยู่ที่69ถึง599 บาทระยะการทำงานก็อยู่ที่ 1-5 วันครับอันนี้ต่อเคสนะครับและจากข้อมูลของแบรนด์ติ้งเนี่ยบอกว่ารายได้เฉลี่ยต่อคนที่ให้บริการนี้จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทต่อเคสต่อเดือนถ้าใน1เดือนมีลูกค้า100คนก็จะประมาณ 3 ถึง 4 แสนต่อเดือนครับทีนี้พวกคุณอาจจะไม่สงสัยนะครับแต่ผมสงสัยครับว่ามันมีคนใช้บริการจริงๆหรือเปล่าแล้วทำไมคนเหล่านั้นเขาถึงเลือกใช้บริการนี้ตรงนี้เนี่ยทาง Anster เขาไปหาคำตอบมาให้เราแล้วครับโดยทาง Anster เนี่ยเขาบอกว่าเดิมทีการที่เราอยากรู้ว่าแฟนเรานอกใจหรือเปล่าเนี่ยเราต้องใช้วิธีที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนั่นคือจ้างนักสืบเอกชนแบบในหนังสายลับจับบ้านเล็กนั่นแหละครับแต่ไอเดียการจ้างนักลองใจแบบนี้เนี่ยมันเร็วแล้วก็ถูกกว่าด้วยครับลงทุนต่ำแลกมากับความสบายใจช่วยลดความกังวลใจในความสัมพันธ์ได้ดีกว่าการเผชิญหน้าหรือพูดคุยตรงๆแถมเราอาจจะไม่ต้องไปรบกวนคนใกล้ตัวให้ช่วยสอดแนมช่วยสืบอีกด้วยครับโดยหลักๆคนที่มักจะใช้บริการนี้ก็คือผู้หญิงครับที่มักจะเห็นพิรุธอยู่แล้วครับว่าแฟนของพวกเธอเนี่ยมักจะมีปฏิสัมพันธ์กับสาวๆใน IG หรือมักจะระมัดระวังไม่ให้แฟนตัวเองเช็คมือถือซึ่งสาวๆเหล่านั้นก็อยากได้หลักฐานแบบคาหนังคาเขาก็เลยใช้วิธีแบบนี้ครับหรืออีกกลุ่มก็คือสาวๆที่เคยเจอผู้ชายเจ้าชู้มาก็มีความอยากทดสอบว่าแล้วแฟนปัจจุบันของพวกเธอเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าซึ่งสาวๆเหล่านั้นก็มักจะทำใจมาแล้วว่าถ้าหากผลออกมาจะทำให้เธอเสียใจแต่สุดท้ายความสบายใจจากการได้รู้ความจริงมันดีกว่าอยู่แบบระแวงนั่นเองครับส้มระแวงแดงหนอนไอสัตว์ซึ่งเรื่องราวจากการใช้งานจริงๆของลูกค้าหลายๆคนก็สุดจะพีคนะครับอย่างเช่นพอใช้บริการก็จะพบว่าแฟนที่ตัวเองจ้างให้ไปลองใจนั้นมันมีคนอื่นจ้างมาซ้อนกันอีกคนด้วยเอ๊ะนี่ก็แฟนเราแล้วใครมันจะหวังดีมาช่วยลองใจอีกเนี่ยเลยมาโป๊ะตรงนี้ครับว่าโดนคบซ้อนแฟนของลูกค้า2คนเป็นคนเดียวกันเฉยเลยหรืออีกหนึ่งตัวอย่างพีคๆครับคือมาจ้างไปด่าแฟนหรืออดีตแฟนก็ไม่แน่ใจนะครับแต่บรีฟมาว่าให้ด่าเพราะว่าแฟนไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแม่ของตัวเองครับควรคิดพินิจให้ดีจากคอมเมนต์จากชาวเน็ตก็แบ่งออกเป็นหลายฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายที่แสดงความเข้าอกเข้าใจกับลูกค้าที่มาใช้บริการบางคนก็อยากลองใช้บริการแต่ก็หวงความรู้สึกแฟนมีบางคนก็บอกว่าจ้างแล้วแต่แฟนไม่ตอบรู้สึกเสียดายเงินเอาไป
ไปตอบก็ดีแล้วไง บ้าหรือเปล่าวะชาย เราไปดูธุรกิจนี้ในประเทศอื่นๆกันบ้างละกันครับใช่ครับมันมีในประเทศอื่นด้วยครับอย่างในประเทศอินโดนีเซียก็มีบริการที่เรียกว่า loyalty test โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1.7 ดอลลาร์หรือประมาณ60 บาทซึ่งเป็นการจ้างคนไปจีบผ่านทางแชทหรือนัดพบเพื่อสังเกตพฤติกรรมแฟนของผู้ว่าจ้างซึ่งก็มีหญิงชาวอินโดชื่อว่าอีฟาวัย 22 ปีได้รับข้อความจากชายแปลกหน้าผ่านทาง WhatsAppซึ่งชายดังกล่าวเนี่ยครับก็เริ่มมาจากทักทายทั่วไปและต่อมาก็จีบอีฟาอย่างเปิดเผยครับแต่เมื่อคุยกันไปเรื่อยๆอีฟาเริ่มสังเกตได้ว่าผู้ชายคนนี้รู้ข้อมูลส่วนตัวบางอย่างที่มีแต่คนรอบตัวเท่านั้นที่จะรู้สุดท้ายเธอก็มารู้ในภายหลังครับว่าคู่หมั่นของเธอเนี่ยเป็นคนจ้างชายคนนั้นมาเพื่อทดสอบความซื่อสัตย์กับเธอในประเทศอังกฤษก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเปิดให้บริการทดสอบลักษณะนี้เช่นกันครับโดยเธอได้รับข้อความให้ไปทดสอบแฟนคนอื่นถึง500 ครั้งต่อวันซึ่งรายได้ของเธออยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ปอนด์ต่อเดือนเลยทีเดียวที่อเมริกาเองก็จริงจังถึงขั้นมีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า royaltytest.com ครับและแอปพลิเคชัน Lasso ครับที่เปิดให้จ้างผู้ทดสอบทักไปจีบผ่านโซเชียลมีเดียหรืออย่างในญี่ปุ่นเองก็มีบริษัท Spy Detective Agency และ Raida International Investigation Agency บริษัทนักสืบเอกชนที่ให้บริการตรวจสอบความซื่อสัตย์ของคู่รักการสืบสวนก่อนและหลังแต่งงานสืบสวนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ส่วนบุคคลด้วยเช่นกันจะเห็นได้ว่าความไว้ใจความซื่อสัตย์ของคู่รักเนี่ยมันเป็นปัญหาของทุกประเทศนะครับไม่ใช่แค่ในประเทศไทยอย่างเดียวแล้วคุณสงสัยหรือเปล่าครับว่ามันผิดกฎหมายไหมคืองี้ครับการใช้แอคส่วนตัวที่เป็นรูปตัวเองเพื่อทักแฟนของคนอื่นเนี่ยโดยไม่มีเจตนาหลอกลวงให้ผู้อื่นเสียหายทางทรัพย์สินหรือชื่อเสียงก็ไม่ถือว่าเข้าข่ายความผิดของพรบคอมมาตรา 14 นะครับแต่หากแชทนั้นเผยแพร่ออกสู่สาธารณะและก่อให้เกิดความอับอายเสียชื่อเช่นเอาไปลง TikTok เพื่อให้คนด่าอีกฝ่ายต่อให้คุณที่เป็นผู้ว่าจ้างอนุญาตแล้วแต่ถ้าอีกฝ่ายไม่อนุญาตเนี่ยก็เข้าข่ายหมิ่นประมาทหรือผิดพรบคอมมาตรา 14 ได้นะครับหรือต่อให้คุณปกปิดตัวตนของอีกฝ่ายเนี่ยเช่นลบชื่อเซ็นเซอร์หน้ามันลดความเสี่ยงได้ก็จริงแต่ถ้าเนื้อหาเนี่ยมันทำให้คนรอบตัวหรือคนที่รู้จักเนี่ยสามารถระบุตัวตนได้ก็ยังมีความเสี่ยงด้านกฎหมายอยู่ครับในประเด็นถัดมาข้อถกเถียงมันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละครับก็คือประเด็นเรื่องจริยธรรมครับเพราะว่าการที่ผู้ทดสอบทำการทดสอบโดยไม่ได้รับการยินยอมที่ชัดเจนว่าต้องการถูกทดสอบเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นความผิดทางจริยธรรมมีเจตนาไปในทางที่ไม่ดีหรือสร้างบัญชีแอคหลุมเพื่อสอดแนมพฤติกรรมส่วนตัวของอีกฝ่ายก็เป็นการใกล้เคียงกับการดักฟังทางอ้อมซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลได้เช่นกันครับความสงสัยถัดมาก็คือแล้วคนที่เคยโดนทดสอบเนี่ยเขารู้สึกยังไงกันบ้างเท่าที่ผมเจอเนี่ยก็มีการตั้งกระทู้ตามเว็บบอร์ดต่างๆซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไม่พอใจครับสุดท้ายแล้วมันก็ส่งผลให้มีปัญหาในความสัมพันธ์และก็ต้องเลิกรากันอยู่ดีแม้ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะมีหรือไม่มีการนอกใจก็ตามแล้วนอกจากวิธีแบบนี้มันยังมีวิธีอื่นอีกหรือเปล่าที่ช่วยเสริมความไว้วางใจในความสัมพันธ์ครับจากบทความเว็บไซต์ verywellmind.com เขียนโดย Marnie Feldman นะครับนักจิตบำบัดที่เชี่ยวชาญด้านชีวิตคู่เผยแพร่ในวันที่ 14 ธันวาคม 2023 โดยเธอเสนอวิธีอื่นก็คือ 1. เสริมความแน่นอนคือการทำตามคำพูดและสัญญาอย่างสม่ำเสมอครับ 2. สร้างพฤติกรรมที่พึ่งพาได้และแสดงความสนใจและใส่ใจต่อคนรัก 3. สร้างความเชื่อมั่นโดยการสนับสนุนเป้าหมายในอนาคตร่วมกันเพื่อเสริมความรู้สึกว่าเราจะผ่านมันไปด้วยกัน 4. ฝึกที่จะคุยแบบเปิดอกหรือบอกถึงความเปราะบางของตัวเองให้อีกฝั่งรับรู้ครับอาจจะเริ่มจากแชร์เรื่องเล็กๆเช่นความกังวลหรือความฝันที่สำคัญคือเราต้องตั้งใจฟังอย่างไม่ตัดสินนะครับ 5. ทำความเข้าใจและตอบรับความรู้สึกของอีกฝ่าย 6. สำหรับคู่ที่มีปัญหาหนักแนะนำให้ใช้ emotionally focused therapy ครับซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาคู่รักที่มีความขัดแย้งความกลุ้มใจและช่วยแก้ปัญหาเรื่องการสื่อสารได้ครับกลายเป็นตอนแก้ปัญหาชีวิตคู่ซะงั้นก็ถือว่ายังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะครับว่าตกลงแล้วไอ้เจ้าธุรกิจลองใจแฟนเนี่ยมันถูกหรือมันผิดเพราะในมุมมองของคนที่ไม่ไว้ใจต่างๆก็ไม่อยากถูกหลอกให้ไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่มั่นคงแต่ในทางกลับกันการที่เราจ้างให้ใครสักคนไปลองใจคนอื่นก็ดูจะไม่ค่อยแฟร์เพลย์สักเท่าไหร่พวกคุณคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับข้อมูลบางส่วนเราได้รับการสนับสนุนจาก Anster ครับก็ต้องขอบคุณฮะถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดซับให้พวกเราด้วยนะครับกดซับให้หน่อยกดหน่อยกดซับ
กดซั